มาเลยสิมันช่างสวยงามอะไรเช่นนี้อื้อหือหอมไหมหอมมากเลยตัวเองฉันจะกินอะไรก่อนดี เอานะ ต้องกินผักก่อน สวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วเหมือนเดิมนะฮะรายการง่ายๆในครัวนะครับที่อยู่เป็นเพื่อนกับครัวของคุณจะบอกว่าคราวที่แล้วนี้เป็นเมนูตับนะฮะซึ่งซื้อมาครึ่งโลเนี่ยเราจะใช้หมดซะเลยทีเดียวก็ไม่ได้หรอกฮะด้วยนิสัยขี้ตนีทีเหนียวของสุกัญญาเนี่ยจะต้องแบ่งครึ่งฮะอีกครึ่งหนึ่งเราก็จะมาทำอีกเมนูหนึ่งนะครับซึ่งเป็นวัตถุดิบจากตับเหมือนกันนะครับทีนี้คราวนี้เนี่ยเห็นตอนต้นแล้วใช่ไหมฮะว่ามีการเอานมเข้าไปแช่ไว้ประมาณ20นาทีนะครับแล้วก็เอาออกมาเพื่อจะนำไปทอดก่อนเลยนะแล้วก็สิ่งที่เราจะต้องใช้อย่างที่เห็นไปแล้วมันก็จะมีนะฮะตามที่เห็นตอนแรกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นไม่พูดมากนะครับ ถ้าเป็นนักร้องก็จะบอกไม่พูดพร่ำทำเพลงแต่ถ้าเป็นในครัวแบบนี้ไม่พูดพร่ำทำเลยครับผมไปโอเคดุยเอาละทีนี้เราก็ดูสีนะครับสังเกตไหมว่าเนื้อมันจะเป็นแบบมีสีน้ำตาลหน่อยๆแล้วฟองมันจะปิดหน่อยนะเราไม่ค่อยได้รู้อันนี้ถือว่าสุกแล้วนะครับจริงๆตับสุกง่ายมากนะครับแต่เราก็ควรจะให้มันสุกนี่ขนาดว่ามันออกนุ่มๆดีจังเลยนะฮะโอเคเคี่ยวไว้คือนมสดที่แช่นะครับที่เอาไปหมักกับไอ้เจ้าเนี่ยครับเอามาต้มใส่น้ำใส่กระเทียมเจียวนะครับแล้วเราก็จะราดไปเลยฮะ
ดูเป็นแบบฝรั่งมากเลยอะเหมือนน้ำเกรวี่เลยวะเสียดายเนาะเอาให้หมดเลย เสร็จแล้วครับ บอกเลยนะยามันเริ่มมาจากข้างในจำเลยใช่ไหมใช่ไหมเธออยากรู้ว่าอะไร มันคืออะไรน้ำจิ้มมันเนี่ย น้ำซอสมันเนี่ย แม่เจ้ามันคืออะไรหืมหืมฉันไม่ชอบกินตับเลย จริงป่ะเนี่ย ใช่ฉันไม่ชอบกินตับ แต่อร่อยอืมอร่อยอ่ะ อืมอืม ทำง่ายเหมือนกันเว้ย มันคืออะไรอ่ะตัวเอง เรียบร้อยไปแล้วครับมือคือมัน Amazing นะ เพราะว่าไม่เคยทำมาก่อนนะ แล้วก็เคยคิดเหมือนกันว่าอาหารฝรั่งเท่านั้นที่จะใช้นมนะ แต่ว่าปรากฏว่านมเนี่ยเรามาใช้เฮ้ยมันเหมือนกับน้ำกะทิเลยนะฮะเวลาเรามาใส่กับพวกโขกสามเกลอหรือว่าใส่กับไอ้พวกซอสอะไรต่างๆ ที่เป็นบอกของไทยๆเรานะฮะแต่มันได้แบบว่ารสชาติแบบฟีลลิ่งแบบเหมันกินสเต็กอะแบบเหมือนฮารุฮารานิดนึงอะแต่จริงๆแล้วคือวัตถุดิบไม่ต้องไปหาซื้อไกลหรือว่าแพงเลยนะฮะตับดีมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบกินตับนี่แบบนี้อีกหนึ่งเมนูขอแนะนำเลย แล้วก็ท้ามากเลยว่าจะต้องมีซอสของน้องพรอยู่ที่บ้านเพราะถ้ามีอยู่ที่บ้านปุ๊บอู้หูทั้งไทยทั้งเทศอร่อยเหาะบอกเลยวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมมาตลอดนะครับแล้วก็มีข้อมูลน่าสนใจอยู่ข้างใต้แล้วก็มีลิงก์สำหรับสั่งซื้อสินค้าได้นะครับเข้าไปดูก่อนแล้วกันว่าเขามีอะไรโอ้เยอะแยะมากมายเลยฮะส่วนวันนี้ก็ขอบคุณมากที่กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันเอาไว้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านอะไรก็ตามที่ซื้อมาแล้วนะครับพยายามแบ่งส่วนนะครับเราจะได้รสชาติหรือหลากหลายเมนูมากๆที่เราจะทำในบ้านของเราใช้สมดทีเดียวก็คือหมดไปเลยนะฮะแต่ว่าพอซื้อมาปุ๊บเราทำนั่นนิดทำนี่หน่อยปรุงนั่นนิดปรุงนี่หน่อยอร่อยเหาะสำหรับคนชอบกินครับวันนี้ขอบคุณมากพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับอร่อยไหมล่ะฮะจริงก็ดิงไหม